ฮัลโหลสวัสดีค่ะช anel BoosPicha เองค่ะนี่บูธเองนะเนี่ยเป็น EP 1งงกันสิ EP 1ของอะไร EP 1ของเล่นของเล่นที่บูธเอามาวันนี้เป็นของเล่นที่แบบเด็กเล่นกันเยอะมากแล้วก็ผู้ใหญ่ส่วนมากจะซื้อไปแบบเป็นของสะสมมากกว่านั่นก็คือ EP I have a pen I have an apple ก็คืออันนี้นะคะมันคือ Apple Pen ออกใหม่ของ iBloom นี่โอ้จะปล่อยไปนี่นะคะเดี๋ยวบูจะเปิดถุงกินไม่ใช่ดมกลิ่นโอ้ยอุตส่าห์ทนุถนอมมาตั้งนานซื้อมาไม่เคยได้เล่นกลิ่นจางมากแต่เป็นกลิ่นแอปเปิ้ลก็ดูออกว่าเป็นกลิ่นแอปเปิ้ลแต่กลิ่นเบาบางรู้จะบีบแล้วนะโอ้โหยังไม่ขึ้นอีกให้มันตายหรือยังวะเนี่ยยังเหลือตรงนี้อยู่นี่เต็มแล้วถือว่าสโลว์มากนี่ยังโหดโอ้โหออกใหม่แล้วทำได้ดีขนาดนี้ก็ไปซื้อมาทุกคนเลยล้างผ่านตังกันไปเรื่อยๆอ๋อเหมือนไส้เนื้อเนียนมากคือแบบเนื้ออย่างนุ่มแล้วก็รอมันขึ้นก่อนเดี๋ยวบูค่อยโชว์ลายเส้นไอบลูมแล้วกันนะคะนี่คือแบบความสโลนี้เนื้อนุ่มจริงอยากจะสัมผัสนานๆกินเหมือนน้ำแอปเปิ้ลของมาลีขออภัยชื่อยี่ห้อนี่ค่ะลายเส้นไอบลูมของมันจะอยู่ตรงนี้เห็นหรือเปล่าหนูว่ายังหาไม่เจอแน่นอนเลยนี่นะคะเดี๋ยวบุญจะลองจับเวลาว่ามันจะสโลว์มากขนาดไหนกัน1 2นี่จับอยู่ขึ้นเหมือนปากเลยอ่ะค่อยๆกำลังพูดแล้วก็ขยับเรื่อยๆตอนนี้24วินาทีแล้วค่ะเกือบจะเต็มยังเหลือตรงนี้อยู่33นานจัง46แล้วจะ50มันยังไม่เต็มเลยนี่เต็มหมดหรือยังอ่ะเต็มหมดแล้วนะคะนี่เวลาผ่านไปประมาณนี้58วินาทีหรือบางคนอาจจะได้ประมาณ1นาทีก็ได้นี่นะคะสรุปแล้วคือ iBloom Apple Pen นะคะมีความสโลว์ประมาณ1นาทีบุตตีให้เลยแต่แบบความนุ่มของมันโหดจริงโหดเกินอ่ะแล้วก็ร้านที่บุตไปซื้ออยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิชื่อร้านว่า fairytale นะคะพี่ในร้านใจดีมากชั้น4ไปดูได้โอเคค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้บุตด้วยนะคะแชร์ไปเรื่อยๆแชร์ไปไกลๆเพราะว่าสกูชี่น่าจะมีคนเล่นเยอะโอเคบ๊ายบายEP I have a pen I have an apple